อะไรยังมาฮันนี่ซื้อให้นะครับหมวกกันน็อกใหม่นะระดับผมนะครับขับ ZS4R เนี่ยมันก็ต้องมีหมวกเฟี้ยวๆไว้ใส่ขับบ้างลายนักแข่งเลยลายนักแข่งรอสซี่เราขับรถที่วิ่งได้ถึง220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็ต้องมีหมวกกันน็อกที่ศักยภาพถึงศักยภาพมันต้องถึงแล้วก็ต้องมีคิวหน้าที่ตัดแสงได้ดีต้องสีเขียวเป็นไงเป็นไงเตา